เจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะวันนี้พวกเราอยู่ที่ถ้ำแจ้งนะจังหวัดลำปางเนาะกลับมาพบกันเช่นเคยบรรยากาศภายในถ้ำนะสัญญาณเสียงโอเคไหมครับเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงหน่อยนะวันนี้เราก็มาอยู่กับพิธีกรพี่ตั๊กเลือดจางอ้วนเลือดหมูถูกแบนไปแล้วโดนด่าบ่อยเกินแล้วถูกแบนอ๋อเดี๋ยวต้องรอสักพักรอกระแสซาครับภาพเสียงโอเคเนาะสุดยอดเลยพระอาจารย์สวยมากเลยครับอ๋อพระองค์นี้พระอาจารย์ใช้ชื่อว่าอะไรนะครับพุทธสักขีปณิธานพุทธสักขีปณิธานอาจารย์ที่ไปที่มาของพระองค์นี้นี่คือยังไงครับทำไมถึงทำเป็นปางที่ทำมือลักษณะนี้พระอาจารย์ก็เป็นนิมิตนะแล้วก็นิมิตก็คือเครื่องหมายนะหรือว่าสัญลักษณ์ระลึกถึงตอนที่เราบวชไงครับตอนที่เราบวชเราตั้งใจจะบวชให้แม่นะ1,000 พรรษาพอครบ1,000 พรรษาแล้วหมดเวลาแล้วแต่ว่าเรายังมีความยินดีในการปฏิบัติธรรมแต่เราอาจจะเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่าก็เลยไปไม่ถูกว่าจะยังไงต่ออย่างเงี้ยนะก็เลยเห็นนิมิตท่านทำมืออย่างนี้แล้วท่านก็พูดว่าเธอพร้อมแล้วหรือหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวหนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบายหนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้แต่หนทางนี้เท่านั้นแหละที่จะสามารถนำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์ไปได้เธอพร้อมแล้วหรือเหมือนกับจิตสำนึกมันตื่นขึ้นมารู้ว่าทางนี้เมื่อเรารู้แล้วเราจะไปถามใครไม่ได้เพราะมันขัดแย้งกันกับโลกนะในสภาวะตอนนั้นเนี่ยมันคุยกับใครไม่ได้นะครับมันเหมือนกับว่าเราเป็นบ้านะคุยไม่ได้เรื่องคือมันล่วงการเวลามา 2,500 กว่าปีแล้ว2,500 กว่าปีแล้วใครจะไปเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีอย่างเงี้ยใครจะไปเชื่ออย่างนี้นะคือสังคมเขาในโลกที่เราผ่านมาโดยที่เราไม่เคยเข้าวัดอยู่แล้วด้วยแต่พอเรามาเห็นทางนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนกับเราบ้าไปหรือเปล่าเราบ้าไปหรือเปล่าที่เราแบบเกิดศรัทธาเกิดศรัทธาเกิดความยินดีที่อย่างลงในใจแต่มันเหนือคำอธิบายมันไม่สามารถอธิบายได้จนคุณค่าของชีวิตเรามันเล็กน้อยเกินไปเหมือนรู้สึกว่าชีวิตเรามันเล็กน้อยเกินไปมันเป็นเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่มันเล็กน้อยเกินไปแล้วเหมือนนิมิตนี้เหมือนกับย้ำเตือนว่าเมื่อเธอรู้แล้วเธอจะไปถามใครไม่ได้เธอต้องทำให้ดูเธอต้องเป็นคนเดินเองเธอต้องเป็นคนเดินเองพระอาจารย์ครับตอนที่พระอาจารย์บวชขออนุญาตครับพระอาจารย์อายุเท่าไหร่นะครับ26แสดงว่าก่อนใน26 ปีนั้นก่อนหน้าที่บวชพระอาจารย์ไม่ได้สนใจพระพุทธศาสนาเลยไม่เคยไม่ได้หาคำตอบของชีวิตว่าอะไรอย่างนี้เลยมันสงสัยอยู่มีความสงสัยอยู่ว่าบุญมีจริงไหมบาปมีจริงไหมสงสัยอยู่นะยังสงสัยอยู่ใช่แต่เวลาที่เราเข้าวัดเราก็ฟังท่านไม่รู้เรื่องตอนนั้นยังเด็กอินทรีย์ยังอ่อนอยู่มันยังรับไม่ได้จะเรียกว่าแบบเหมือนจะไม่มีศาสนาเลยก็เรียกได้นะอาจารย์จะเรียกว่าไม่มีศาสนาก็ได้
อ๋อแต่ว่าก็มีแบบตัดสินใจแบบบวชให้แม่อะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะตอนนั้นที่จะได้บวชให้แม่ก็อยากตาย ครับอยากตายฮะรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันทุกข์ไปหมดเลย ทุกข์จนรู้สึกว่าอยากทิ้งทุกอย่างไปข้างหลัง มันเหมือนกับว่าเรามองไม่เจออะไรเลยมันมืดไปหมดเลยครับจนรู้สึกว่าความตายนี่มันเป็นสิ่งเป็นทางเดียวที่นึกขึ้นได้แต่ก็ไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปเจออะไรนะก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าชีวิตมันทุกข์มากครับทีนี้ก็ได้โทรศัพท์ไปที่บ้านครับโทรศัพท์ไปตอนนั้นตอน2 ทุ่มตอนนั้นยังอยู่ร้านเหล้าอยู่เลยตอนนั้นอยู่ที่เกาะก็ใช้ชีวิตแบบกินเหล้าอะไรทุกวันอะไรอย่างนั้นสายปาร์ตี้เลยสายปาร์ตี้เลยครับผมทีนี้วันนั้นโทรศัพท์กลับบ้านอยากจะรู้ว่าความสุขเป็นยังไงก็เลยโทรศัพท์กลับบ้านครับแม่รับสายช้าแม่รับสายช้านอนแล้วพอรับสายปุ๊บนอนแล้วเลยโมเป็นยังเนี่ยนอนโหลดสักพักหนึ่งสายเข้าเบอร์แม่โทรมาแม่เพิ่งวางสายกันไปเมื่อกี้นี่เองแม่โทรกลับมารับสายแม่ปุ๊บแม่พูดว่าไงรู้ไหมครับเป็นจังไดเนาะลูกสู้ๆเด้อแม่อยู่ข้างๆลูกเสมอน่ะล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะลูกสู้ๆนะแม่อยู่ข้างๆลูกนะโอ้ร้องเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมฮะทุกอย่างนี่ท่วมท้นออกมาเนี่ยเขาก็งงกันนะร้องไห้อยู่ที่ร้านเราก็เลยคิดในใจว่าการบวชตอนแรกอยากจะทำอะไรให้แม่ตอนแรกยังไม่รู้จักบวชครับอยากจะทำอะไรเพื่อตอบแทนคุณของบิดามารดาบ้างเพราะเราไม่เคยดูแลหัวใจท่านเลยในชีวิตของเรานี่นะก็เลยได้บวชตอนนั้นอายุ23นะแต่บวชตอน26ครับ3 ปีนะไปเจอหนังสือธรรมะเล่มเล็กๆท่านเขียนไว้ว่าเราจะหาทองคำมากองเป็นภูเขาจะป้อนข้าวป้อนน้ำจะเลี้ยงดูท่านจะแบกท่านไว้อยู่บนบ่าบนไหล่ตลอด100 ปีก็ยังไม่ถือว่าได้ตอบแทนคุณของบิดามารดาเพราะคุณของบิดามารดานั้นน่ะมากมายจนหาประมาณไม่ได้ท่านพูดอย่างนี้คือพูดสั้นๆครับแล้วก็ไม่เข้าใจหรอกแต่มาพิจารณาดูโอ้ยจริงนะการที่จะเลี้ยงลูกคนหนึ่งให้เติบโตเนี่ยท่านต้องขนขวายอดทนจะกินก็ไม่ได้กินดีจะนอนก็ไม่ได้นอนดีบางทีแม่หิวนะแม่ต้องให้ลูกก่อนบางทีแม่นี่ก็อันนี้ก็ของชอบแม่แต่แม่ก็ให้ลูกก่อนอย่างเงี้ยนะพอแม่บทกำลังจะนอนอย่างเงี้ยไม่ได้นอนไม่ได้นอนดีลูกร้องไห้ตื่นก่อนครับหัวใจเขาเรียกว่าเมตตาด้วยความรักเป็นคลื่นพลังงานที่อบอุ่นนะเราว่าลูกหลายๆคนเนี่ยถ้าได้กอดแม่เนี่ยจะรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นนั้นความรักที่แบบมันไม่มีคำอธิบายนะแต่แม้ว่าเราจะดูแลท่านยังไงก็ตามบนโลกใบนี้ก็ยังไม่ถือว่าตอบแทนคุณท่านครับจนมันรู้จักว่าการที่จะตอบทิมคุณของบิดามารดาได้คือการน้อมใจถึงศรัทธาต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อมใจถึงศีลคือการไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจการน้อมใจให้อย่างลงถึงจาคะก็คือความเสียสละครับแล้วก็ใจที่ยังลงถึงปัญญาคือสามารถรู้ได้ด้วยตนเองว่าอะไรจะเป็นประโยชน์อะไรจะเป็นโทษต่อชีวิตเราก็มาพิจารณาดูมันจริงอย่างนั้นคือเห็นจริงเลยที่ท่านสอนต่อให้เราเลี้ยงพ่อกับแม่จะอุ้มท่านไว้เราก็เลี้ยงแค่แก่แค่เจ็บแค่ตายนะบางครั้งถ้าเราเอาทองคำไปให้เป็นภูเขาแต่ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ถึงพร้อมในคุณธรรมก็ยังมีโอกาสทำเรื่องไม่ดีเบียดเบียนคนอื่นได้นะเราจะไป
เมาเหล้าขี่รถไปชนคนตายอะไรก็ไม่แน่เพราะเหตุคือความเมาในทรัพย์นะแต่ถ้าว่าการน้อมนำใจที่อย่างลงถึงพระรัตนตรัยคือได้รู้จักกับคำสอนนะคำสอนที่ตั้งอยู่ในศีลธรรมอยู่ในความไม่ประมาทรู้จักว่าอะไรเป็นประโยชน์รู้จักว่าอะไรเป็นโทษด้วยตนเอง มีสติมีสมาธิมีปัญญาโอ้จริงนะจริงคือคำสอนท่านชี้มาแบบให้พัฒนาศรัทธาให้อย่างลงถึงแล้วก็น้อมนำบิดามารดาให้อย่างลงถึงคุณของพระรัตนตรัยเกิดศรัทธาเมื่อเกิดศรัทธาแล้วท่านก็จะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ต้องไปกระทบกระเทียบไม่ต้องไปส่อเสียดคนอื่นนะไม่เบียดเบียนคนอื่นนะด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในสังคมการกระทบกระเทียบการส่อเสียดการดูหมิ่นนี่เป็นเรื่องปกติแต่เมื่อคนที่อย่างถึงหลักของคุณธรรมเขาจะไม่ไปว่าร้ายใครไม่กระทบกระเทียบไม่ยกตนข่มใครไม่กดใครนะจะพูดด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริงเป็นไปด้วยความหวังพึ่งเกื้อกูลประโยชน์ก็เรียกว่าได้อย่างลงถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ดำรงไว้ชอบตั้งตนไว้ชอบมีศีลธรรมมีจาคะจากที่เคยแบบแสวงหามาด้วยความแบบเอาตัวรอดทำยังไงก็ได้ให้เรารอดแต่พอเราแบบมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเราก็มีความเสียสละเพราะเขาทุกข์เขาเลยเบียดเบียนคนอื่นเพราะเขาทุกข์แต่ว่าเราเริ่มไม่ทุกข์แล้วเราก็เลยช่วยเขาได้ให้เขาได้ไม่ทุกข์แล้วแบ่งปันได้พอใจที่แบ่งปันปุ๊บปัญญามันรองรับปัญญาพอใจที่แบบใจที่เห็นแก่ตัวเนี่ยมันจะมืดเห็นแต่ปัญหาของตัวเองแต่ใจที่มองเห็นใจคนอื่นได้เนี่ยปัญญามันจะคลิกออกมองเห็นปัญหาที่กว้างขึ้นปัญญาจะเปิดออกก็เลยกลายเป็นผู้มีสติปัญญาด้วยทางนี้นะด้วยทางของจาคะของศีลของการเจริญจิตตภาวนาของการฟังธรรมนะเกิดศรัทธาต่อคำสอนพระพุทธเจ้าโอ้จริงมากเลยคือพอยิ่งศึกษาไปยิ่งค้านก็ได้ตอนแรกไม่ได้ศึกษานะในห้องสอบคุณครูสอนอริยสัจสี่คืออะไรคำถามพฤตินัยกับอะไรในวิตินัยมันต้องเขียนใช่ไหมฮะมันไม่ได้กากบาทเมื่อก่อนนี้อะไรไม่ได้ออกในหมุนปากกาใช่นะให้เขียนทีนี้ต้องเขียนนะอะไรคืออริยสัจสี่เกิดแก่เจ็บตายตอบแบบมั่นใจตอบแบบคนไม่รู้เรื่องเนาะตอบแบบไม่รู้ใครมีอะไรก็แสดงสิ่งนั้นก็มันไม่รู้มันก็ตอบแบบไม่รู้พอมาศึกษายิ่งศึกษายิ่งค้านคำสอนไม่ได้จนมาถึงทุกวันนี้แหละทุกวันนี้ก็เรียกว่าเป็นประกาศตนเป็นพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าคือไม่รู้จะเอาอะไรไปบูชาท่านมีแต่ชีวิตน้อยๆของตัวเองนี่แหละชีวิตที่วางใจลงกับตัวเองไม่ได้ถวายเป็นพุทธบูชาก็เลยได้บวชมาต่อมาเลยซึ่งจริงๆเหตุการณ์ก่อนตอนเริ่มบวชกับตอนที่เห็นนิมิตตรงเนี้ยฮะนี่ก็คือประมาณนานกี่เดือนครับอาจารย์ 3-4 เดือนนะ 3-4 เดือนก็จริงๆก็ถือว่าเร็วมากเลยครับอาจารย์มันเป็นนิสัยครับถ้าจะว่าเร็วในภาษาเราก็อาจจะเรียกว่าเร็วแต่ถ้าเป็นภาษาที่เรามองก็เรานี่มันช่างเซ่อเหลือเกินปล่อยให้พระพุทธเจ้าผ่านมาแล้วกี่ล้านพระองค์เนี่ยยังไม่รู้ความอะไรอีกเลยเพิ่งจะมารู้เรื่องนี่นะแบบมันไม่เร็วหรอกมันเริ่มช้ามานานมากแล้วมันเหมือนกับว่าแบบเราไปทำอะไรมาอยู่อย่างเงี้ยเราไปทำอะไรอยู่เราถึงไม่รู้จักคำสอนอย่างเงี้ยแล้วน่าจะเซ่อมากก็จะแบบมาถึงมารู้จักคำสอนได้นะอาจารย์อย่างนี้หลายๆคนที่ฟังอยู่ก็อาจจะน้อมนำไปเป็นกำลังใจก็ได้แบบบางคนแบบอาจจะไม่เคยรู้จักศาสนามาก่อนก็มีหรือบางคนที่
ที่ศึกษาศาสนามานานแล้วก็ตาม แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์อย่างเงี้ยเท่าที่ดูมันจะมีเทคนิคหรือว่ามีแนวคิดยังไงนะครับ ที่จะเข้าถึงคำตอบของศาสนาได้อย่างแท้จริงพระอาจารย์อันดับแรกเลยใจต้องเป็นสมาธิประกอบด้วยมรรคครับทางเนี้ยนะต้องประกอบด้วยมรรคคือมีสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิก็คือใจที่ปราศจากอคติเริ่มแรกเลยปราศจากอคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลาสามารถเปิดใจในการเรียนรู้นี่คือเริ่มต้นเลยใช่ไหมพระอาจารย์เริ่มต้นเพราะการเรียนรู้การเปิดใจในการเรียนรู้เนี่ยครับมันก็จะเริ่มรู้ได้ที่ตัวเองคือหลักมันจะเปิดการศึกษามันจะเปิดการเรียนรู้นั่นเองเหมือนฟังอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อพูดให้ฟังเฉยๆครับแต่ก็อย่าเพิ่งค้านอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรพูดให้ฟังก็ฟังไปอย่างนั้นแหละครับแต่ถ้าใจใครมีความฉลาดนะมันจะหยิบขึ้นมาเองครับมันจะปุ๊บขึ้นมาเองก็เรียกว่ามีความคล่องตัวในการศึกษาฟังเฉยๆครับอย่าเพิ่งตัดสินสมมติบางคนเนี่ยอาจจะฟังครูบาอาจารย์อื่นๆมาแล้วก็มาเปิดเจอเปิดเจอคลิปนี้ก็อันนั้นนะให้เลือกดูว่าถ้าเกิดเราคลิกอันไหนเนี่ยมันจะเป็นมันจะเถียงไม่ได้ใช่ไหมพระอาจารย์มันเป็นนิสัยวาสนาของคนที่มีนิสัยวาสนารวมกันด้วยครับบางคนก็แบบอยู่กับครูบาอาจารย์มานานอย่างเงี้ยครับอยู่ดีมาฟังอ้าวทำไมสอนง่ายจังเลยอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมันอันนี้ดีนะมันเข้าใจได้มันกระจ่างดีมีนิสัยวาสนาร่วมกันบางคนก็ฟังไม่รู้เรื่องครับฟังไม่รู้เรื่องนานเป็นเดือนเป็นปี2 ปี3 ปีก็มีพอมาเข้าใจปุ๊บนี่ฟังคนอื่นไม่ได้แล้วพอคนที่ฟังเรารู้เรื่องจะฟังคนอื่นไม่รู้เรื่องอะไรทีนี้แต่ถ้ายังฟังไม่รู้เรื่องแสดงว่ายังเข้าไม่ถึงซิกเนเจอร์เลเยอร์คัตตอมยังเข้าไม่ถึงซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเริ่มต้นเลยก็คือก็ต้องเปิดใจก่อนใช่ไหมพระอาจารย์แล้วหลังจากนั้นนะครับเรียนรู้ครับเปิดใจในการเรียนรู้ได้ครับแล้วก็ฝึกใจตัวเองให้มีกำลังแห่งความตั้งมั่นเมื่อใจเรามีกำลังแห่งความตั้งมั่นเนี่ยใจเรามันจะเรียนรู้ได้เองโดยเฉพาะถ้าเรามีครูบาอาจารย์อย่างพวกเราเนี่ยมีครูบาอาจารย์เยอะมากนะครับพวกเราชาวไทยเนี่ยครูบาอาจารย์ที่แบบอะไรเงี้ยแต่สำคัญเลยคือกำลังของภาชนะคือใจที่ละเอียดครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่มันทำให้เราเรียนรู้ทำให้เราสามารถเรียนรู้อะไรที่ลึกซึ้งขึ้นคือสมาธิการฝึกสมาธิเลยเป็นการเตรียมภาชนะในการรองรับกับภาษาธรรมเราฟังธรรมะเมื่อก่อนที่ฟังครูบาอาจารย์ไม่รู้เรื่องก็ภาชนะมันไม่พร้อมครับผมมันอยากฟังไงก็ไม่รู้เรื่องแต่พอใจเรามันเริ่มมีกำลังสติมีกำลังสมาธิด้วยทีนี้มันฟังคนอื่นไม่รู้เรื่องมันจะเอาแต่ธรรมะอย่างเดียวเลยใจมันจะน้อมไปเรื่องธรรมะยินดีในธรรมลื่นเริงในธรรมพอใจในธรรมไปอย่างนั้นกลายเป็นความยินดีที่แบบมันผิดจากเราคนเดิมมันเปลี่ยนไปถ้าเมื่อก่อนเราไม่ใช่แบบนี้แต่ตอนนี้มันทำไมเป็นอีกแบบหนึ่งตอนเด็กๆชอบกินมะม่วงไม่ชอบสับปะรดโตขึ้นชอบสับปะรดไม่ชอบมะม่วงนะมันกลับกันได้ไม่แน่คราวนี้ในเรื่องความตั้งมั่นครับอาจารย์เทคนิคที่ทำให้จิตใจเราตั้งมั่นเนี่ยมันมียังไงบ้างครับเทคนิคที่ทำให้เราฝึกฝนครับฝึกฝนกับลมหายใจก็ใช้อานาปานสติฝึกฝนอยู่กับลมหายใจเพราะอานาปานสติมันสะดวกในทุกอิริยาบถทำได้ทุกที่ใช่ถ้าคนที่มีความคิดฟุ้งซ่านมากก็ใช้คำบริกรรมช่วยได้ครับพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้แล้วแต่ลองได้หมดเลยลองได้หมดเลยทดลองได้จนกว่าเราจะเจอที่เราลงใจตัวเองมันลงใจคือมันไม่อึดอัดมันไม่บังคับมันทำได้มันประคองอยู่ได้มันตั้งหลักได้ก็คือหรือว่าอยู่ได้นานทั้งวันโดยที่แบบมันไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์มันอันนั้นก็คือถือว่า
ถือว่าลงตัวไหมครับใช่ขอให้รู้สึกตัวอยู่ตลอด อืมทำต่อเนื่องไปครับนะหาโอกาสทำสมาธิบ้างหาโอกาสเจริญสติบ้างทำผสมกันไปครับมันจะเกื้อกูลกันอืมโอเคงั้นตรงนี้งั้นโอกาสนี้ ให้พระอาจารย์ช่วยสอนการทำสมาธิเบื้องต้นได้ไหมครับได้ฮะเผื่อคนที่นี่จะได้หรือคนทางบ้านจะได้เริ่มทำด้วยก็เมื่อพร้อมก็นั่งอิริยาบถที่เราสบายนะนั่งสบายขัดสมาธิก็ได้มันเป็นท่านั่งที่มั่นคงที่สุดมั่นคงแล้วก็บาลานซ์ไม่นั่งได้มานั่งสบายแล้วคลายความกังวลในอดีตคลายความกังวลในอนาคตน้อมจิตใจเข้ามาสู่ในปัจจุบันที่ลมหายใจเข้ายาวตามกำลังที่เราจะทำได้ด้วยความเอาใจใส่หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวตามกำลังศักยภาพของตนเองเลยลองทำดูตรงนี้เป็นเทคนิคนะสัก10 ลมหายใจตอนที่ลมหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวใน10 ลมหายใจแรกเนี่ยใช้การบังคับลมยาวนะเมื่อครบ10แล้วเราลองมาสลับเป็นลมหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นดูนะแบบนี้ลมหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นเมื่อสุดกำลังก็ตั้งใหม่ตาที่มองมาที่ปลายจมูกให้ทิ้งลงเลยนะให้ทำด้วยกิริยาไม่ต้องใช้ตาเพ่งให้วางความรู้สึกทางตาออกหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นเมื่อสุดกำลังก็ตั้งใหม่เมื่อสุดกำลังก็ตั้งใหม่เมื่อสุดกำลังก็ตั้งใหม่ทีนี้หายใจออกยาวครั้งหนึ่งทีนี้ทิ้งให้หมดเลยทีนี้ตาที่มองมาที่ปลายจมูกก็ทิ้งความรู้สึกนั้นไปด้วยให้เป็นความรู้แบบอิสระลมหายใจก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องไปบังคับอะไรมันแล้วปล่อยมันทีนี้ให้เราประคองความรู้นี้ไปเรื่อยๆให้รู้เฉยๆนี่แหละไปเรื่อยๆหูซื่อๆรู้เฉยๆแบบที่เราไม่ต้องไปบังคับอะไรถ้าเรามีความกังวลใจว่ามันว่างเกินไปมันวิวอย่างเงี้ยให้เราใช้ลมหายใจออกเป็นเครื่องระลึกเวลาเข้าก็เข้าธรรมดาแต่เวลาออกเนี่ยออกให้หมด
ให้ใช้ลมหายใจออกเป็นเครื่องระลึกและให้ประคองอารมณ์นี้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายสะโพกขาที่มันเริ่มชาอะไรก็ตามเมื่อรับรู้สิ่งนั้นแล้วก็กลับมาตั้งหลักที่ลมหายใจลมหายใจออกประคองลมหายใจออกไปเรื่อยๆเรียนรู้แบบที่เราไม่ต้องออกความเห็นกับอะไรให้ทำหน้าที่มาตั้งหลักที่ลมหายใจอย่างเดียวไม่ต้องมีความเห็นอะไร ใจมันเป็นอิสระจากอดีตใจมันเป็นอิสระจากอนาคตใจมันเป็นอิสระจากรูปทางตามันก็จะเห็นร่างกายเราตั้งอยู่ใจเบาปื้มเอิบอิ่มท่วมท้นเต็มอิ่มอยู่ภายในบางคนนี่ถึงกับน้ำตาไหลเลยมันเต็มอิ่มมันได้พักมันได้วางลงจากภาระที่มันแบกมานานมันได้พักมันได้วางภาระออกเราสามารถปฏิบัติอย่างนี้ได้เรื่อยๆประยุกต์ให้ไปใช้ได้ในตลอดวันเลยมันเป็นเทคนิคการปฏิบัติถูกครับอาจารย์การทำอย่างนี้เราควรที่จะทำบ่อยขนาดไหนครับก็ถ้าเรามีเวลานะก็ทำสักก่อนนอนก็ได้มีเวลาได้พักใจลงชาร์จพลังให้ใจเหมือนได้เคลียร์เมมโมรี่เคลียร์อะไรสมองอะไรประมาณนึงเลยใช่ใช่จริงๆแล้วพระอาจารย์อานาปานสติอะครับทำไมพระพุทธเจ้าถึงยกย่องครับนอกจากที่สามารถทำได้ตลอดเวลาแล้วอะครับจะมีสิ่งอื่นไหมครับก็คือเป็นสิ่งที่อยู่กับทุกคนมีเป็นเครื่องระลึกได้ในปัจจุบันครับพอเหมาะพอดีส่วนใครที่มีความฟุ้งซ่านหน่อยก็ใช้การบริกรรมใช่เข้ามาด้วยอย่างพระอาจารย์บริกรรมของพระอาจารย์ที่ใช้เนี่ยพระอาจารย์ใช้พุทโธกับลมหายใจคู่กันแนบไปเลยครับพุทยาวก็คือเท่ากับก็เป็นพุทเข้าโธออกนี่ใช่ไหมครับทำอะไรก็โอ้ใช้ตรงนั้นด้วยใช้การบริกรรมช่วยกวาดพุทโธเป็นจังหวะประกอบด้วยพุทโธจริงๆก็ใช้ปนก็คือบางทีเราก็ไม่ต้องดูลมหายใจบ้างก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
แล้วแต่โอกาสกิจ ทำไป กรรม มันจะปรับเข้าตัวเอง อืม เมื่อเราฝึกไปบ่อยๆปุ๊บมันจะเริ่มชำนาญดูลมไปด้วยทำงานไปด้วยลืมตา ครับ ก็ยังพอดูลมได้ อืม ทำความเพียรไม่ได้จำกัดอยู่ในอิริยาบถเดียว อืม สามารถจำกัดได้อยู่ในทุกๆอิริยาบถ อ๋อ ถ้าเราวางใจถูกแล้วนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วถ้าเราตั้งหลักถูกแล้วนะ อืมก็จนถึงกับเป็นแบบเป็นนิสัยเลยหรือว่าเรียกว่าออโต้ ใช่แล้วเขาจะปรับเองเลยพอถึงเหตุการณ์สำคัญมีเหตุการณ์ที่ไม่ตั้งใจที่มันไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเราฮะ มันก็จะแบบปุ๊บมีหลัก อ๋อมันจะเข้ามาเองเลยใช่ไหมครับ อัตโนมัติมีหลักในเครื่องเป็นเครื่องระลึก อืมแต่แรกๆเราอาจจะต้องแบบเรียกเข้ามาหน่อย สมมุติเราเริ่มทุกข์หรือว่าเริ่มหงุดหงิดแล้วอาจจะต้องดูหันมาดูลมก่อนมันก็หายคลายทุกข์คลายเครียดได้ แต่หลังๆเนี่ยถ้าเกิดออโต้แล้วมันจะกลับมาอัตโนมัติเองเลยใช่ไหมพระอาจารย์ ใช่แล้ว อ๋อแล้วคราวนี้อย่างคนภาวนาดูลมไปเรื่อยๆลมหายครับ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น ก็คือจะไม่เห็นลมอย่างนี้ต้องทำไง ไม่ต้องถามหามันรู้เฉยๆหายก็หายเดี๋ยวก็กลับมา อืมตอนบอกอาจารย์ฝึกอยู่นานไหมครับ กับการดูลมจนเป็นออโต้เนี่ยครับ ก็2 เดือนอยู่นะได้อยู่ อืม 2 เดือน แรกๆเป็นไงบ้างครับอาจารย์ ก็แล้วก็ทุลักทุเล เลยเพราะไม่เคยนั่งเมื่อก่อนพระอาจารย์ไม่ได้นั่งสมาธิเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย ไม่เคยฝึกมาก่อน5 นาทีเนี่ยนี่นานมากแล้วนะนี่จะเป็นปีอยู่แล้วลืมตา5 นาทีเว้ย ฮะ มาต้องฝึกตัวเองอยู่บ่ อื อย ม ๆไปฝึกไปจนมันเกิดเป็นความยินดี เป็นความกระตือรือร้น อืม มันต้องอาศัยศรัทธาด้วยนะครับ ถ้าไม่มีศรัทธามันก็ทำตามเขาเฉยๆแต่ถ้าเรามีศรัทธามีการน้อมใจในการศึกษาเนี่ย มันจะเกื้อกูลในการปฏิบัติ การปฏิบัติเราก็จะเกิดความแช่มชื่นเบิกบานยินดีในการปฏิบัติ เป็นความกระตือรือร้น ไม่ทำเหมือนขาด เพราะอย่างนี้พระอาจารย์เริ่มต้นที่มีศรัทธาเนี่ยพระอาจารย์เริ่มจากอะไรครับ ศรัทธาเราเหรอ ใช่ครับ ศรัทธาเราเริ่มจากการขอขมากรรม อ๋อครับ ขอขมากรรม เพราะเมื่อก่อนเราไม่มีศาสนาเราก็เข้าใจว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นเรื่องเล่าก็ดี เข้าใจว่าพระอริยะเจ้ามีท่านคงเหาะให้เราดูบ้างแล้ว อ๋อ ไม่เคยเจอ แต่ที่เคยเจอก็เหมือนคนเพิ่งออกจากคุกมาไม่สามารถเลี้ยงชีพได้มีปัญหาชีวิต ก็เลยไม่มีศรัทธา ครับ นะถ้าเราอาจจะประมาทไป อาจจะประมาทถึงพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีแล้วเขาเคารพคำสอนเขามีคนกราบไหว้มีคนปฏิบัติประพฤติอยู่ทำไมเขาถึงมีศรัทธา เพราะเขาเห็นด้วยตัวเองว่ามันประจักษ์ขึ้นกับในตัวของเขาทำบุญแล้วเขาสบายใจ เพราะเขาประจักษ์ด้วยตัวเองพอเราไม่เคยทำอย่างนั้นไงพอเราไม่เคยทำปุ๊บมันก็เลยบอดอยู่ข้างในเพราะเราไม่เคยทำอะไรให้ใครเลยในชีวิตนี้เราก็ลองทำให้ตัวเองลองทำให้แม่ดูนะเหมือนตอนบวชไปบวชไปขอบวชครูบาอาจารย์เมาไปนะ เมาเลย ครูบาอาจารย์ถามว่า ท่องเอสาหังได้หรือยังไม่รู้จักอย่าว่าแต่เอสาหังเลยทำวัดเช้าก็ไม่รู้จักทำวัดเย็นก็ไม่รู้จักในความรู้สึกตอนนั้นนะกลับบ้านไม่บวชแล้วมันยากกลับน้อยใจแล้วงอนแล้วบวชเฉยๆจะยากอะไรขนาดนั้นต้องท่องเอสาหังเลยเหรอใจไม่เอาแล้วกลับพาพี่เลี้ยงท่านบอกว่าการบวชครั้งนี้สำคัญไหมล่ะก็บวชให้แม่นะถ้าสำคัญก็ต้องทำให้ได้ท่านว่าอย่างนี้ก็ไม่เคยทำอะไรให้แม่เลยเด้ก็ลองดูสักหน่อยแล้วกันก็เลยลองดูอาทิตย์นึงได้ เป็นภาษาที่ยากมากเลยนะภาษาบาลียากมันยากกว่าภาษาอังกฤษ เพราะคนไม่เคยมันจะแบบรู้สึกออกเสียงไม่ถูกตะกุกตะกักไปหมดเลยยากมากสุดท้ายก็ได้สู้เพื่อแม่ ก็ยังจำได้อยู่ไหมครับคำขาดนั้น จำได้
อ๋อ เอสาหังพันเตสุจิระปรินิบุตัมปิตังพระควันตังสรนังคัจฉามิธัมมันจะภิกขุสังฆันจะละเอยหังพันเตตัสสะภะคะวะโตธัมมวินัยเยปะบัชชังละเอยยังอุปสัมปดังยังพอได้อยู่นะยังพอได้อยู่ ดูขลังมากกับบรรยากาศถ้ำแบบนี้เลยพระอาจารย์โอ้ตอนนี้คำถามหน่อยครับพระอาจารย์ ได้เลย พระอาจารย์ครับ ขอพระอาจารย์เมตตาสอนฝึกอันนี้ฝึกอานาปานสติเบื้องต้นก็แบบที่ทำกันเมื่อกี้ครับผมพระอาจารย์ครับ การใช้ตัณหาเพื่อละตัณหาของพระอาจารย์เมตตาขยายบทความนี้หน่อยครับ ก็เราไม่อยากได้ผลลัพธ์เดิม เราก็ต้องพยายามในการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม นั่นก็คือใช้ตัณหาก็คือความอยากที่จะดีใช่ไหมพระอาจารย์ ถ้าเราคิดแบบเดิมทำแบบเดิมก็คือเราคนเดิม ครับ แต่ถ้าเราเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองพอมาฝึกฝนอบรมจิตใจตนมันก็ผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนไป การบวชก็เลยเป็นทางที่นำพาคนไปสู่ทางอันประเสริฐ ครับ นะ ก็จะมีคนที่บอกว่า ไม่ต้องบวชปฏิบัติธรรมอยู่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้พระอาจารย์ให้ความคิดว่าไงครับ เขาก็เข้าถึงความเชื่อตัวเอง ครับ แต่ถ้าเขาเข้าถึงความเชื่อที่อย่างลงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้ายังไงก็ต้องประกาศตนเป็นพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ครับ เพราะคนที่เต็มหัวใจแล้วเนี่ย ยังไงก็ไม่อยู่ ต้องประกาศตนเป็นพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ครับ ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ประกาศเอาไว้ เลิศประเสริฐจนชีวิตของเราเนี่ยมันเล็กน้อยนะอุทิศชีวิตเล็กๆน้อยๆเนี่ย เป็นพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ครับ ในคนที่ถึงทำนะ พระอาจารย์ครับ สิ่งที่เด่นชัดที่สุดเลยพระอาจารย์ ตอนที่เป็นคฤหัสถ์กับตอนนี้ที่เป็นพระภิกษุเนี่ย คืออะไรครับ อะไรนะ สิ่งที่แตกต่างที่สุดเลยอะครับ แล้วก็ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเราแล้ว นะเมื่อก่อนนี่อยู่บ้านนี่ลูกออกจากบ้านมันจะกลับมาเมื่อไหร่เนาะ มันจะกลับมาเมื่อไหร่เนาะอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าตั้งอยู่ในการรักษาสติ สมาธิปัญญา ไม่ได้โคจรไปที่อโคจร ความสบายใจนะไม่ต้องไปยื้อแย่งแข่งขัน ไม่ต้องไปกระทบกระเทียบสอดเสียดดูหมิ่นใช่ไหมมันออกมาจากการยื้อแย่งแข่งขัน ครับ ความอาฆาตผูกโกรธ อาจารย์ขอย้อนไปที่คำถามเมื่อกี้ครับ ตัณหาคืออะไรตัณหา จริง ๆ คนเรามีกิเลสใช่ไหมครับอาจารย์แต่ว่าจริงๆอ่ะการความอยากหรือว่าความอยากที่จะพ้นทุกข์เนี่ย มันก็คือก็ใช้กิเลสในความอยากก่อนใช่ไหมฮะอยากจะพ้นทุกข์นี่คือเราใช้กิเลสใช่ไหมครับเหมือนกัน แล้วเราจะละกิเลสจริงๆมันกิเลสมันต้องละหรือว่ามันต้องทำยังไงครับอาจารย์ พอถึงเราก็รู้เองพอเราเห็นในความจริงแล้วเห็นสัจธรรมแล้วมันก็วางลงมันอาศัยสติปัญญา ครับ เมื่อถึงพร้อมด้วยสติปัญญาสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว มันก็วางลง ความทุกข์ที่เคยมีมันก็ไม่สามารถเบียดเบียนเราได้แล้ว ก็ความทุกข์แหละกิเลสแหละที่ทำให้เกิดความทุกข์ ใช่ เราก็ใช้กิเลสนี่แหละที่ทำให้ละจากทุกข์เนี่ยใช่ไหมฮะก็ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งแต่ก็คือเส้นทางอะก็คือเส้นทางนี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้ว
เมื่อประจักษ์กับตัวเองเราไปถามใครก็ไม่ได้นะ อืม เหมือนที่ท่านบอกไว้ ครับ หนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียว อืม หนทางนี้ไม่สะดวกสบาย อืม หนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้อาจตายในระหว่างเดินทาง ครับ แต่หนทางนี้เท่านั้นแหละที่จะสามารถนำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์ไปได้ อืม ตอนนั้นสิ่งที่แบบว่า ที่พระอาจารย์รู้ทำขนาดนี้ได้เนี่ย หลังจากนั้นพระอาจารย์เป็นไงครับ คือหมายความว่าแบบจะงงไหมครับ หรือว่า งง ก็งงใช่ไหม งงกับตัวเองเลย เราเป็นบ้าบอดีๆเรามารู้ได้ไง เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหากัน ครับ แต่เราไม่ได้ไปแสวงหากับเขา แล้วธรรมนี้มาเกิดขึ้นกับเราได้ยังไง อืม มันก็งงตัวเองนะ เหมือนเราหรือว่าเราจะเป็นบ้าวะ อ๋อ หรือว่าเราจะเป็นบ้าไปเองคนเดียวอย่างเงี้ยนะ เออ มันก็น่าจะประมาณนั้นแหละ แล้วนอกจากนิมิตของ นิมิตมาที่เป็นพระพุทธรูปองค์นี้เนาะมีอะไรไหมครับ ที่ทำให้พระอาจารย์รู้สึกว่ามั่นใจนี่แหละว่านี่คือเส้นทาง ก็คนที่มาเกี่ยวข้อง อ๋อครับ คนที่มาเกี่ยวข้องเขาก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราแบ่งปันไปได้ เกิดประโยชน์เกิดสติปัญญาจากเขา อ๋อครับ ก็เป็นประโยชน์กับเขา เออ คน อ๋อครับ ผู้คน ถ้าจะมองถึงคนที่ จะมีการมาเกี่ยวข้องในการมาแบบอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ อืม ในการออกบวชในการแบบมาศึกษาด้วยอย่างนี้นะครับ มีคนที่เขาสนใจก็ ผลของมันก็เห็นอยู่แล้ว อืม นะ แล้วเรื่องที่เรามองไม่เห็นนะครับ เรื่องลี้ลับมีไหมครับนอกจากนั้น มันก็มีนะแต่ไม่ค่อยพูดให้ใครฟัง อืม นะถ้าพูดไปเขาจะเอาเราไปส่งโรงพยาบาลก็ไปแล้วอันนี้คือพูดว่าไปแล้วตัว ฮะ ก็เลยก็คุยกันดีๆสักพักหนึ่งไปเรื่องนั้นเลยอ้าวสงสัยจะไปแล้ว เออ อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่พูด ครับ นะอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์กับคนก็ไม่พูด อืม แต่ส่วนมากที่คุยกับครูบาอาจารย์ลึกๆอย่างเงี้ยก็ส่วนมากก็จะเจอหมดที่จะมีอะไรอย่างนั้น ซึ่งถ้าเกิดมันก็ต้องมีนะใครที่เข้าถึงตรงนั้น ก็มันก็จะรู้เอง หายสงสัย หายสงสัย ใช่ที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น ที่ไม่เคยได้ยินก็จะได้ยิน ที่สงสัยมานานก็จะขี้คลายไป ครับ อีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์ ช่วงนี้เห็นทุกข์เกิดจากจิตภายในบ่อยๆ แรกๆอยู่นานกว่าจะดับนะครับ ตอนนี้ดีขึ้น2-3 นาทีก็ดับ สุขก็เห็นแต่ดับง่ายกว่าทำให้รู้สึกว่าทุกข์ที่เกิดจากกายดับง่ายกว่าค่ะ จะถามว่าปฏิบัติอย่างนี้มาถูกทางใช่หรือไม่เจ้าคะ ถูกทางแล้ว ครับ ดี อืม ดีเลย ก็เป็นคนแบบช่างสังเกต วิเคราะห์ในสภาวะของตัวเอง เรียนรู้ ใช่ไหม อา ค ร รับ มณ์ที่เกิดขึ้นในใจตัวเองได้ อืมคือหลักๆของการภาวนาคือการประเมินผลด้วยใช่ไหมพระอาจารย์ สำรวจตัวเองอยู่ตลอด อืม ครับ สำรวจว่าเราเบียดเบียนใครหรือเปล่า อ๋อนี่สำคัญเหมือนกันใช่ไหมค ใช่ รับ เบียดเบียนใครหรือเปล่าเขาสำรวจตัวเอง อืม เบียดเบียนใครหรือเปล่าพฤติกรรมเรา อืม ต้องคอยสำรวจตัวเอง แล้วก็สำรวจใจตัวเอง อืม อารมณ์ตัวเองภายในใจ อืม การไม่ลำเอียง อันนี้ก็จะเป็นสังเกตตัวเองเหมือนกัน หรือการดูข่าวแล้วไม่อินเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าผมมีการเปลี่ยนแปลงนะสำหรับตัวเองคือแบบเมื่อก่อนจะต้องอินกับข่าวอินกับเนื้อหาที่มันดราม่าอะไรอย่างเงี้ยฮะหลังๆแล้วมันก็อ่านนะครับ แต่ว่าก็จะไม่แบบเข้าไปอินอะไรตรงนั้นเยอะ อือฮึ อืม ก็สังเกตผลไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ใช่แล้ว อืม อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ก็อย่าไปยุ่งกับมัน ครับ ดูแล้วก็ผ่านไป อืม สร้างมาเพื่อความบันเทิงก็ดูเอาฮา ดูแล้วก็นั่งขำอยู่คนเดียว ดูก็ขำอยู่คนเดียว อ่ะ เขาสร้างมาเพื่อความบันเทิง
นะลดปัญหาความตึงเครียด แล้วแต่คนจะใช้ทางไหน อืมอันนี้ผมแชร์บางทีผมจะเวลาไปอ่านข่าวหรือว่าจะดูอะไรที่มันจะทำให้เครียดบางทีอยากอ่านแต่ผมก็จะดูลมไปด้วย มันก็ช่วยทำให้มันไม่เข้าไปอินกับเนื้อเรื่อง อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ไหมพระอาจารย์ อืม ได้ ครับ พระอาจารย์ครับนี่ผมมีลองขับรถมาก็นึกดูว่าจะถามอะไรพระอาจารย์ดีก็เลยไปให้ AI เขาช่วยถามพระอาจารย์ AI ใช่ ผมตั้งคำถามให้เขานะว่าถ้าคุณเจอพระอรหันต์คุณจะถามอะไรฮะเขาให้ตั้งคำถามขึ้นมาด้วยพระอาจารย์ ยกตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับเขาบอกเขาพิมพ์มาว่า ธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นจริงคืออะไร ความจริงของความจริงคืออะไร ใช่ใช่ที่เขาถามมาเลยครับ ถามอย่างลึกเนาะ AI มันลึกเกินไปแล้วนะ นี่เหมือน ธรรมชาติของความจริงคืออะไร ธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นจริงคืออะไร เขาเรียกว่าไตรลักษณ์ อืม ธรรมชาติของความจริง ก็คือความจริงทุกอย่างสรรพสัตว์สรรพสิ่งทุกอย่างนะครับ อยู่ในกฎของไตรลักษณ์ อืม ก็คือเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย อืม เปลี่ยนแปลงมาตามเหตุปัจจัย และดับลงมาตามเหตุปัจจัย อืม แม้ว่าเราจะเห็นหรือไม่เห็นนะธรรมชาติของความจริงคือย่อมหมุนไปเช่นนั้น อืม ไตรลักษณ์นี่มีอะไรบ้างนะครับเผื่อบางที AI เขาอาจจะยังไม่รู้ อันนี้จังทุกขังอนัตตา อันนี้จังคือ อันนี้จังก็คือความไม่เที่ยงแท้ ครับ ทุกขังก็คือสิ่งที่ไม่สามารถทนอยู่อย่างเดิมได้ อืม อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนจริง อืม ทุกสรรพสิ่งแค่อาศัยชั่วคราว อืม นี่คือสัจธรรมของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่เป็นทั้งรูปธรรมก็คืออิฐหินดินทราย ทุกอย่างที่เป็นธาตุทั้งหมด และนามธรรมด้วยไหมครับอาจารย์ ใช่เลยถ้าจะพูดกันก็คือความจริงก็คือมันไม่จริง อืมครับอาจารย์มีจริงๆจะมีฟังธรรมพระอาจารย์มีอยู่ข้อหนึ่งครับที่พระอาจารย์พูดว่า ตัวเราจริงๆคือความไม่รู้ ขอให้พระอาจารย์ช่วยขยายความตรงนี้หนะครับ ก็ที่เรามาเรียนอยู่นี่แหละ อืม เพราะมันไม่รู้ อืมหรือว่าที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแหละครับ ที่เราเรียนอยู่ ใช่ ทุกอย่างที่เราวนอยู่เนี่ยพอเรายังไม่รู้แจ้งเราก็เลยต้องมาเรียนให้มันรู้ ครับอ๋อเข้าใจนะครับคือรู้แจ้งมันก็คือก็ไม่ได้มาเรียนไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ถ้าประจักษ์แล้วมันก็เรียนจบแล้วผ่านแล้ว อ๋อซึ่งครับอาจารย์โอเคอีกสักคำถามของ AI ไหมครับอาจารย์ ได้เลย ปัญญาประดิษฐ์ เด็ดเราจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสงบสุขได้อย่างไร เราต้องเข้าใจตัวเองและผู้อื่น ครับ ถ้าจะสรุปแบบย่อๆเลยก็คือรู้จักตัวเอง อืม รู้จักตัวเองก่อนรู้จักการเวลา อืม ที่เหมาะสม ครับ รู้จักสถานที่รู้จักบุคคล รู้จักผู้อื่น รู้จักความเหมาะสมแล้วก็รู้จักว่าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ การเป็นอยู่ร่วมกัน ครับ เริ่มต้นที่รู้จักตัวเองเนี่ย มันต้องรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงและยอมรับในตัวเองก่อนหรือเปล่า ใช่ อาจารย์ เพราะถ้าคนไม่ยอมรับตัวเองมันจะชินกับการหลอกตัวเอง พอหลอกตัวเองตัวเองก็ทุกข์เอง อืม ก็ต้องไปหลอกคนอื่น เราคนอื่นต่อ ใช่ อ
อืม ต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงของตัวเองให้ได้ อืม อืมได้คำตอบที่ดีครับอาจารย์ อือฮึ โอเคครับ น่าจะถึงเวลาพอดีครับอาจารย์ อนุโมทนาเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่าน ทุกคนเทิน สาธุ